สวัสดีครับทูดี FC อีกาชาแนลทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเราก่อนเป็นเว็บไซต์ที่น่าดูที่สุดในขณะนี้ใครก็ตามที่รักความสนุกชอบความตื่นเต้นอย่าลืมนะครับคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้ผมจะว่าตอบโจทย์ให้คุณกลุ่มนี้อย่างแน่นอนนะครับคลิปของผมในวันนี้เป็นเรื่องราวจากความพ่ายแพ้ของเรอัลมาดริดครับที่มีต่อทางแอตเลติโกมาดริดไปแบบขาดลอย3-7ครับมี FC ของผมหลายท่านเลยฮะผ่านทางช่องทางนี้แล้วก็ใน Facebook อีกานะครับที่บอกว่าอยากให้ผมพูดคุยถึงสถานการณ์ภายในของราชันชุดขาวหน่อยครับผมจัดให้เลยฮะใครเป็นสาวกของราชันชุดขาวบ้างแสดงตัวมาครับผมคือหนึ่งในนั้นผมคือสาวกมาดริดนิสต้าครับเชียร์ทีมมายาวนานแล้วเป็นอีกหนึ่งทีมรักของผมด้วยนะฮะติดตามมาโดยตลอดในทุกๆซีซั่นเกิดอะไรขึ้นบ้างมีขึ้นมีลงอะไรแบบนี้ตามเชียร์ตลอดทุกปีครับไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็เดินหน้าไปด้วยกันแต่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ของราชาชุดขาวไม่สู้ดีครับไม่สู้ดีมีบางอย่างที่ไม่ค่อยชอบมาพากลเกิดขึ้นภายในแคมป์ของราชาชุดขาวครับมันสะท้อนแล้วก็มันมีผลกระทบจากในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่แพ้ให้กับทางตราหมี3-7ครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องยกนิ้วให้กับเอลโชโลนะครับดิเอโกซิเมโอเน่กุนซือคนเก่งของทีมตราหมีทีมนี้ครับที่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าทั้งที่ในซัมเมอร์เนี้ยมีการเปลี่ยนแปลงแบบโอ้โหหน้ามือเป็นหลังมือคือมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับอย่างเช่นตัวที่เข้ามาลงทุนไปถึง243ล้านยูโรนะฮะหนึ่งในนั้นก็จะเป็นในเคสของจูอัลเฟลิกซ์นะครับดาวรุ่งจากเบนฟิก้าไปทุ่มทุนมา126ล้านยูโรอันดับ2คือมาโกสยอเรนเต้นะครับที่ไปได้มาจากทางเนี่ยฮะราชันชุดขาว30ล้านยูโรเห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงของพวกเขามีถึง7คนครับส่วนขาออกของตราหมีนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่มากที่สุดในรอบหลายปีแล้วนะครับที่ออกไปเนี่ยก็จะมีพวกองตุนกริสมันนะฮะไปอยู่กับทางบาร์เซโลนา120ลูก้าแอกนองเดสนะครับ80ล้านยูโรไปอยู่กับทางบาเยิร์นนะฮะแล้วก็ยังมีพวกดิโก้โกดินไปอยู่กับอินเตอร์มิลานเห็นไหมครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วที่ผมกล่าวถึงเนี่ยก็เป็นคีย์แมนทั้งหมดเลยมันเลยทำให้แฟนตราหมีค่อนข้างที่จะเป็นกังวลว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แล้วเนี่ยตราหมีจะเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่อย่างน้อยๆครับตราหมีเขามีกุนซือที่ชื่อว่าเอลโชโลฮะเอลโชโลเนี่ยเป็นกุนซือที่เก่งครับเขาจะมีแนวคิดการทำงานแนวทางการบริหารเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรมันจะเป็นสิ่งที่ตายตัวคือระบบการเล่น 4-4-2 ก็จะเป็นระบบนี้ครับแล้วแต่ว่าเขาจะใช้ใครจะเป็นปีกธรรมชาติไหมหรือจะเป็นกองกลางที่ถูกทางออกด้านข้างหรือเปล่าหรือจะเป็นกองหน้าตัวหลอกไหมอย่างเช่นเคยใช้อย่างองตุนกริสมันเป็นกองหน้าตัวต่ำและมีกองหน้าตัวเป้าอีก1คนแต่ในเกมที่เจอกับทางเรอัลมาดริดเนี่ยบอกเลยว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไอเดียใหม่ๆมันเกิดขึ้นที่ตราหมีแล้วครับอย่างเช่นตรงปีกนะฮะปีกอย่างโจเฟลิกซ์เนี่ยก็ถูกวางเอาไว้เป็นปีกแล้วก็มีโตมัสเลอมาแต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยโจเฟลิกซ์ไม่ใช่เป็นปีกนะครับขยับเข้ามาอยู่ตรงกลางประสานงานร่วมกับพวกซาอูยีเกสแล้วก็โกเก้ไอ้พวกเนี้ยไอ้คู่ทวินแคมคู่มิดฟิลด์เนี่ยมันเป็นแบบมีทั้งบู๊และบุญครับครบเครื่องแล้วก็เล่นกันมาหลายปีแล้วก็เข้าขารู้อกรู้ใจทีมเวิร์กเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยหรือจะเป็นกองหน้าครับกองหน้านี่คือเซอร์ไพรส์ผมมากในเกมวันนั้นเอลโชโลกล้าที่จะส่งดิโก้กอสตานะครับเล่นคู่กับอัลโรมอราตาเป็นกองหน้าธรรมชาติคู่กันแล้วดันเป็นกองหน้าธรรมชาติที่สไตล์ไม่ได้แตกต่างกันคือสไตล์แบบลงมาล้วงบอลเล่นกับเพื่อนนะครับเล่นบอลอย่างชันฉลาดไม่ได้เป็นกองหน้าตัวเป้าปักหลักอยู่ตรงนั้นแล้วก็คอยพักบอลแจกจ่ายอะไรก็ว่ากันไปแต่กอสตากับโมราตาเป็นกองหน้าที่ดูแล้วมันเป็นส่วนผสมที่เหมือนจะเหมือนกันแต่ก็เป็นส่วนผสมที่ลงตัวครับเราได้เห็นว่ามีความวูบวาบแม้ว่าจะอยู่เพียงแค่15นาทีสำหรับโมราตาก่อนที่จะเจ็บไปแต่ก็มีส่วนร่วมในการได้ประตูเหมือนกันแนวทางการเล่นชัดเจนครับมีระบบมีทีมเวิร์กวินัยเข้มข้นแต่ที่แปลกตาไปก็คือเรื่องของสปีดบอลของตราหมีในครั้งนี้มันดูดีขึ้นกว่าเดิมมันดูเร็วขึ้นไม่ได้แบบเนิบนาบค่อยๆถ่ายบอลนู่นนี่นั่นไม่ใช่ครับอาจจะเป็นเพราะว่าตราหมีเนี่ยเขามีอย่างชัวเฟลิกซ์นะครับอันนี้จะเป็นตัวเลือกสำคัญมากสำหรับการขึ้นเกมของทีมดังนั้นจับตาดูให้ดีครับตราหมีน่าจะสร้างปัญหาให้กับทางบาร์เซโลนาในการที่จะลุ้นแชมป์เหมือนกันเพียงแต่ว่า
คำถามเดียวก็คือการยืนระยะของตราหมีบางครั้งยืนระยะได้ดีแต่ในช่วงท้ายปลายฤดูกาลแรงปลายเหี่ยวมากแล้วก็หลุดวงโคจรไปมันเกิดหลายครั้งแล้วในยุคของเอลโชโลนะครับแต่อีกหนึ่งทีมครับต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้มีความกังวลในตัวเองแล้วก็มีปัญหาในตัวเองเหมือนกันนั่นก็คือทางเรอัลมาดริดของซินดินซีดานครับอย่างที่เราได้เห็นครับเกมอุ่นเครื่องโอเคเข้าใจว่าแพ้ชนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับมันคือการลองทีมทดลองแทคติกวางแนวทางใหม่สเต็ปการเล่นใหม่นะครับอุ่นเครื่องแล้วแย่อันนี้โอเคไม่มีใครว่าแต่ถ้าอุ่นเครื่องแย่เล่นจริงก็แย่อันนี้อันตรายสำหรับทั้งกุนซือแล้วก็เจ้าของสโมสรที่จะโดนกดดันมากถ้าเกิดว่าถึงเวลาช่วงนั้นมันเป็นแบบนั้นนะครับส่วนเรอัลมาดริดก่อนหน้าที่ผมจะมาคุยในคลิปเนี้ยเรอัลมาดริดอุ่นเครื่องไปแล้ว3เกมนะฮะแพ้บาเยิร์นเสมออาร์เซนอลและแพ้ยับเยินต่อตราหมี 3-7 มันเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงโอเคนั่นคืออุ่นเครื่องครับอันเนี้ยเราเข้าใจได้แต่สิ่งที่ต้องการที่จะเห็นจากยุคของซินดินซีดานเนี่ยก็คือพัฒนาการจากเดิมจากที่เราเคยรู้ว่าซีดานเคยมอบอะไรให้กับราชาชุดขาวในเวอร์ชันแรกแต่พอเวอร์ชันที่2ซีดานเคยพูดเอาไว้ว่าเขากลับมามันจะมีไอเดียจินตนาการที่มันเจิดจรัสชัดเจนอะไรที่มันดูแล้วมันดูแปลกตาไปนะครับไอเดียการเล่นที่สดใหม่อะไรแบบเนี้ยมันน่าจะดีขึ้นหรือเปล่าแต่ทำไปทำมานะครับ3เกมก็แล้วเจอกับบาเยิร์นอาร์เซนอลแอตเลติโกมาดริดสิ่งที่ผมได้เห็นจากในเกมของซีดานคือไม่ได้มีอะไรใหม่ครับเป็นอะไรเดิมๆนะอะไรเดิมๆก็ยังคงใช้แกนหลักที่คุ้นเคยเหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นเมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วทั้งที่มันมีบางคนนะครับไม่ต้องเฉพาะเจาะจงกับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้ว่าผมจะหมายถึงใครมันมีบางคนครับที่มันเลยจุดพีคไปแล้วมันเลยจุดพีคแล้วก็เลยช่วงเวลาที่ดีที่สุดไปแล้วหลายคนอ่ะอย่างผมเนี่ยคิดอยู่ในหัวเนี่ยคือ2คนแต่ถ้าพวกคุณล่ะถ้าพูดถึงในกลุ่มของราฟาเอลวารานส์มีซิโกรามอสมีมาเซโลลูก้าโมดิชโทนี่โครสกาซิมิโรคาริมเบนเซม่าแบบเนี้ยดานี่คาบาคาวเนี่ยคุณคิดว่าใครที่มันเลยจุดพีคไปแล้วและอาจจะไม่ควรใช้เป็นแกนหลักอีกแล้วน่าจะต้องลองของใหม่หรือเปล่าอะไรแบบนี้เป็นใครบ้างลองเอ่ยชื่อมาในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับระบบการเล่นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะเห็นจากในยุคของซินดินซีดานเวอร์ชันที่2เนี่ยก็คือวิธีการเล่นแนวคิดแนวทางนะครับที่มันควรจะเป็นแต่สรุปแล้วนะครับในช่วงปีซีซั่นซีดานเนี่ยมีการบ้านทำอีกเยอะเลยฮะเพราะว่าผมไม่อยากที่จะไปพูดว่าซีดานกับทีมชุดนี้ย่ำอยู่กับที่อะไรมันก็เหมือนเดิมโอเคมันเป็นช่วงอุ่นเครื่องครับในตอนที่เกมแข่งจริงฤดูกาลที่จะเปิดเนี่ยอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้อันนี้ใช่แต่ว่าผมโฟกัสกันในที่เราได้เห็นจาก3เกมที่ผ่านมามันชัดเจนมากว่านะครับตัวดาวรุ่งไม่ถูกใช้งานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยตัวแกนหลักที่เคยใช้เมื่อ2ฤดูกาลที่แล้วยังคงเล่นเหมือนเดิมบางคนโรยไปเยอะเลยฮะบางคนโรยไปเยอะไม่สามารถที่จะเป็นแกนหลักใกล้กับทีมได้แล้วแล้วก็รวมไปถึงการที่เราได้เห็นว่าคนหนึ่งต้องมาแบกภาระเกมรุกให้กับทีมนั่นก็คือเอเดน อาซาครับเอเดน อาซาต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเรอัลมาดริดเหมือนกับตอนที่โรนัลโดเคยเป็นแต่อย่าลืมนะครับว่าอาซาเนี่ยโอเคเราเข้าใจได้ว่าฝีเท้าของเขานะครับอยู่ในระดับที่สุดยอดอยู่แล้วแต่มันจะดีกว่าหรือเปล่าถ้ามันจะมีใครสักคนหนึ่งหรืออีก2คนเพิ่มเติมที่จะมาแบ่งเบาภาระในการยิงประตูการผ่านบอลการแอสซิสต์ร่วมไปกับเขาแต่สิ่งที่เราได้เห็นคือมันไม่ได้มีคนนั้นมันมีแค่อาซาคนเดียวฮะมีแค่อาซาคนเดียวคนที่เราจะคาดหวังเอาไว้ได้แหละครับแดนกลางตอนนี้ผมไม่อยากจะไปพูดถึงลูก้าโมดริชครับลูก้าโมดริชเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับว่าเขาอายุเท่าไหร่แล้วให้อะไร
ไปกับทางราชาชุดขาวไปแล้วบ้างก่อนหน้านี้แต่ในปีนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับโมดริชมันไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมพีคเหมือนเดิมเหมือน2ปีที่แล้วได้2-3-4 ปีที่แล้วได้ครับเช่นกันครับโทนี่โครสที่มันให้ไปหมดแล้วกับทางราชาชุดขาวแล้วคุณจะไปคาดหวังอะไรกับโทนี่โครสอีกถูกต้องไหมครับมันถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่ราชาชุดขาวจะต้องมีกองกลางตัวรุกคนใหม่เข้ามาเป็นอีกหนึ่งแกนสำคัญครับไม่ใช่แค่ว่าเอเดน อาซาตรงริมเส้นเท่านั้นตรงนี้มันเคยจะเป็นหน้าที่ของอิสโก้แต่ไม่อยู่มันเคยจะเป็นหน้าที่ของมาโก อาเซนซิโอแต่จะรับบาดเจ็บพักยาวไปมันเลยทำให้ตรงเนี้ยมันจะขาดอะไรไปบางอย่างไปนะครับล่าสุดฮาเมส โรดริเกสครับนักเตะที่ซีดานจะไม่เอากลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งหนึ่งครับเป็นเพราะว่ามาโก อาเซนซิโอเนี่ยนะครับที่บาดเจ็บไปแล้วมันทำให้ซีดานไม่ได้มีตัวเลือกมากไปกว่าที่จะต้องอ้าแขนต้อนรับแบบกล้ำกลืนฝืนทนเอาฮาเมสกลับมาครับเข้าใจได้ว่าฮาเมสเนี่ยเขามีฝีเท้าดีความสามารถมีครับแต่อย่างที่เรารู้กันเป็นนักเตะที่ซีดานไม่ได้มองว่าเป็นแข้งที่ตอบโจทย์ในแทคติกของเขาครับแต่ด้วยสถานการณ์ที่เหมือนกับมัดมือชกไงอาเซซิโอไม่อยู่นะฮะแล้วฟลอเรนติโน เปเรสก็ยังไม่ได้ซื้อใครมาในตำแหน่งกองกลางตัวรุกแม้ว่าจะเป็นข่าวกับปอป็อกบาไม่ว่าจะเป็นข่าวกับคริสเตียน อิกเซนแต่เมื่อมันยังไม่ได้เกิดขึ้นก็จะต้องเอาฮาเมส โรดริเกสกลับมาลงซ้อมและล่าสุดก็ซ้อมเรียบร้อยแล้วด้วยครับสำหรับฮาเมส โรดริเกสครับโอ้โหซีดานนี่เซ็งมากๆและที่เซ็งอีกเรื่องหนึ่งครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่ซีดานไม่อยากจะคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนั่นก็คือการที่แกเรต เบลไม่ได้ย้ายนะฮะตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยแกเรต เบลเนี่ยไปรับเงินหยวนที่ลีกจีนแน่ๆเพราะว่ามีข่าวว่าทางเจียงซูซู่หนิงนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมจากไชนีสซูเปอร์ลีกต้องการได้ตัวไปแล้วแกเรต เบลก็ตกลงที่จะอำลาทีมราชาชุดขาวไปด้วยนะครับไปรับเงินก้อนโตเลยนะครับว่ากันว่าเนี่ยตามข่าวนะฮะสูงถึงสัปดาห์ละ1 ล้านปอนด์นะครับโอเคซีดานไม่เอากูก็ย้ายก็ได้แกเรต เบลก็ได้ย้ายอยู่แล้วครับแต่กลายเป็นว่าฟลอเรนติโน เปเรสครับซึ่งเป็นประธานสโมสรของราชาชุดขาวเนี่ยเบรกดีลนี้เอาไว้ครับสร้างความไม่พอใจนะครับของแกเรต เบลเท่านั้นไม่พอครับซีดานก็ไม่พอใจฮะบอกว่าเฮ้ยจะมาเบรกได้ไงจะมาไม่ยอมปล่อยนักเตะคนนี้ได้ไงเพราะว่าผมก็ไม่เอาแล้วนะฮะแต่ฟลอเรนติโน เปเรสเบรกครับไม่ยอมให้ย้ายให้ซีดานต้องใช้ต่อฮะทั้งที่ซีดานก็เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วก่อนนั้นนะครับว่าถ้าเบลย้ายออกไปมันเป็นผลดีต่อทีมครับหรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้ครับเรอัลมาดริดเนี่ยจะยอมยกเลิกสัญญาให้กับเบลให้ย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวก็ได้ไปเลยเดี๋ยวเขาจะใช้คนอื่นแทนนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแต่ล่าสุดเนี่ยเปเรสคัดค้านนะครับการย้ายตัวครั้งนี้บอกให้ซีดานต้องใช้เบลในฤดูกาลใหม่ครับต้องใช้เบลในฤดูกาลใหม่แน่นอนครับทำให้เบลกับทีมงานไม่พอใจดิไม่ได้ย้ายไงซีดานก็เช่นกันครับซีดานนี่คือแบบฉุนมากกับการตัดสินใจของเปเรสเพราะว่าเดิมทีวางแผนไปแล้วครับว่าเบลออกจากทีมไปเนี่ยก็จะหันไปไล่ล่าปอป็อกบาแทนครับไปหันไล่ล่าพวกคริสเตียน อิกเซนแทนหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ป็อกบานี่คือเป้าหมายอันดับหนึ่งเมื่อเบลยังอยู่ป็อกบาก็ไม่ได้หมาครับเพราะว่าฟลอเรนติโน เปเรสก็จะไม่ให้เงินให้กับทางซีดานครับโอ้โหบอกเลยนะครับว่าเคสนี้อาจจะถึงขั้นตัดพี่ตัดน้องกันก็ได้นะครับอุ้ยคำคุ้นๆนะครับเนี่ยตัดพี่ตัดน้องแต่ไม่รู้นะฮะผมว่าบรรยากาศนี้มาคุแน่สำหรับเรอัลมาดริดครับเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามสเต็ปที่ซีดานต้องการนะครับอาเซซิโอก็เจ็บต้องใช้งานฮาเมส โรดริเกสแกเรต เบลก็ไม่ได้ย้ายถูกบังคับว่าต้องใช้อีก1 ฤดูกาลแล้วไม่คิดเหรอครับว่าซีดานจะไม่เซ็งฮะทุกอย่างมันผิดเพี้ยนไปหมดเลยคนที่เขาอยากย้ายอย่างปอป็อกบาก็ไม่ได้มาไม่รู้ว่าฟลอเรนติโน เปเรสจะยอมที่จะจ่ายเงินในระดับแบบ130-150 ล้านปอนด์เพื่อป็อกบาหรือเปล่าแต่แน่นอนครับสถานการณ์แบบนี้บอกเลยนะครับว่าโอกาสที่ซีดานจะหงุดหงิดแล้วก็จะเซ็งไม่มีความสุขในการทำงานเนี่ยมันก็มีสูงเหมือนกันนะครับยกเว้นว่าในช่วงก่อนตลาดจะปิดซีดานไปคุยกับฟลอเรนติโน เปเรสบอกว่าเฮ้ยโอเคใช้ได้แกเรต เบลเดี๋ยวยอมใช้ฮาเมสด้วยแต่ขอได้ไหมขอป็อกบาย้ายมาอยู่กับทีมก่อนซึ่งตอนนี้ครับสถานการณ์ตอนนี้มันบีบฮะโอเคต่อให้ว่า
ลาลิก้าสเปนยังไม่ได้ปิดในขณะนี้สำหรับตลาดซื้อขายแต่เป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่ปิดตัวลงก่อนครับวันที่8 สิงหาคมแต่ช่วงระหว่างนี้เป็นช่วงสำคัญมากถ้าซีดานเปเรสคุยกันแล้วจะไปเอาป็อกบาต้องทำให้เร็วครับอย่าลืมนะฮะถ้าคุณไปเอาป็อกบาในวันที่7วันที่8 สิงหาคมในช่วงฝุ่นตลบเนี่ยในช่วงก่อนที่จะปิดตลาดนะครับช่วงนั้นเนี่ยบางทีแมนยูอาจจะไม่ยอมขายนะครับเพราะว่าขายไปแล้วกูจะเอาใครแทนเวลามันไม่ทันถูกต้องไหมดังนั้นก็ต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะเอาป็อกบาหรือไม่เอานะถ้าไม่เอาอันนี้น่าสนใจว่าซีดานจะว่ายังไงกับการที่ต้องใช้นักเตะที่เขาไม่อยากจะใช้อย่างแกเรตเบลแล้วก็แฮมเมสโรดริเกสอยู่กับทีมครับเอาละครับนั่นทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเรานะครับนั่นก็คือทางเว็บไซต์ที่น่าที่ถือสุดในขณะนี้นะครับใครก็ตามที่รักความสนุกชอบความตื่นเต้นอย่าลืมครับคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้ผมเชื่อว่าตอบโจทย์เป็นคุณกลุ่มนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ